สวัสดีอเล็กซ์พร้อมสำหรับพิปเสมิงหรือยังสวัสดีอเล็กซ์พร้อมสำหรับพิปเสมิงหรือยังพร้อมมาก ดูแผนที่สิ เส้นทางนี้น่าตื่นเต้นมาก พร้อมมาก ดูแผนที่สิ เส้นทางนี้น่าตื่นเต้นมาก เส้นทางนี้มีโค้งเยอะมาก เราต้องระวังนะ เส้นทางนี้มีโค้งเยอะมาก เราต้องระวังนะ ใช่เขาเรียกว่าเส้นทางสายโรแมนติกแต่ทางคดเคี้ยว ใช่เขาเรียกว่าเส้นทางสายโรแมนติกแต่ทางคดเคี้ยว ระยะทางประมาณ100 กิโลเมตร เราจะไปกลับวันเดียว ระยะทางประมาณ100 กิโลเมตร เราจะไปกลับวันเดียว เราจะหยุดพักที่จุดชมวิวม่อนแจ่มด้วยไหมเราจะหยุดพักที่จุดชมวิวม่อนแจ่มด้วยไหม แน่นอนวิวที่นั่นสวยมาก แน่นอนวิวที่นั่นสวยมาก โอเค นั้นเราไปเช่ารถกันเถอะ โอเค นั้นเราไปเช่ารถกันเถอะ อย่าลืมเอาพาสปอร์ตไปด้วยนะ อย่าลืมเอาพาสปอร์ตไปด้วยนะ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วไปกันเลย เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วไปกันเลย 忙？的？走近下。 สวัสดีครับ สนใจเช่ารถรุ่นไหนครับ สวัสดีครับ สนใจเช่ารถรุ่นไหนครับ ผมอยากได้บิ๊กไบค์650ซีซี2 คันครับ ผมอยากได้บิ๊กไบค์650ซีซี2 คันครับ มีครับ คันสีดำกับสีแดง สภาพใหม่มาก มีครับ คันสีดำกับสีแดง สภาพใหม่มาก ขอดูหมวกกันน็อกที่มีบลูทูธด้วยครับ ขอดูหมวกกันน็อกที่มีบลูทูธด้วยครับ มีครับ บลูทูธจะช่วยให้คุณคุยกันได้ระหว่างขับ มีครับ บลูทูธจะช่วยให้คุณคุยกันได้ระหว่างขับ เยี่ยมเลย ค่าเช่าวันละเท่าไหร่ครับ เยี่ยมเลย ค่าเช่าวันละเท่าไหร่ครับ วันละ 2,000 บาท รวมประกันรถแล้วครับ วันละ 2,000 บาท รวมประกันรถแล้วครับ ผมขอเช่าถุงมือและชุดการ์ดเพิ่มด้วย ผมขอเช่าถุงมือและชุดการ์ดเพิ่มด้วย ปลอดภัยไว้ก่อนดีที่สุดครับ นี่ครับกุญแจรถ ปลอดภัยไว้ก่อนดีที่สุดครับ นี่ครับกุญแจรถ ขอบคุณครับ เราจะดูแลรถอย่างดี ขอบคุณครับ เราจะดูแลรถอย่างดี อเล็กซ์ได้ยินฉันไหม อเล็กซ์ได้ยินฉันไหม ได้ยินชัดเจน อากาศตอนเช้าสดชื่นมากเลย ได้ยินชัดเจน อากาศตอนเช้าสดชื่นมากเลย ระวังรถยนต์ที่สวนมาด้วยนะ ทางเริ่มแคบแล้ว ระวังรถยนต์ที่สวนมาด้วยนะ ทางเริ่มแคบแล้ว รับทราบ ฉันจะขับตามหลังนายไปติดๆ รับทราบ ฉันจะขับตามหลังนายไปติด ข้างหน้ามีจุดจอดพัก ดูดอกไม้ข้างทางสิ ข้างหน้ามีจุดจอดพัก ดูดอกไม้ข้างทางสิ ๆ สวยมากเลย เดี๋ยวเราแวะถ่ายรูปกันหน่อยนะ สวยมากเลย เดี๋ยวเราแวะถ่ายรูปกันหน่อยนะ โอเค จอดตรงที่โล่งๆด้านหน้านะ โอเค จอดตรงที่โล่งๆด้านหน้านะ เชียงใหม่หน้าหนาวนี่เหมาะกับการขี่รถจริงๆ เชียงใหม่หน้าหนาวนี่เหมาะกับการขี่รถจริงๆ Wat die line en die jobs in my lot now they. ทางช่วงนี้ชันมาก เปลี่ยนเป็นเกียร์ต่ำนะ ทางช่วงนี้ชันมาก เปลี่ยนเป็นเกียร์ต่ำนะ โอ้โห โค้งหักศอกเยอะจริงๆ โอ้โห โค้งหักศอกเยอะจริงๆ ขับช้าๆ ไม่ต้องรีบ เราเน้นดูวิว ขับช้าๆ ไม่ต้องรีบ เราเน้นดูวิว ฉันชอบบรรยากาศภูเขาแบบนี้มาก ฉันชอบบรรยากาศภูเขาแบบนี้มาก
ระวังนะ ทางข้างหน้าอาจจะมีทรายหรือกรวด ระวังนะ ทางข้างหน้าอาจจะมีทรายหรือกรวด ขอบคุณที่เตือน ฉันจะระวังให้มากขึ้น ขอบคุณที่เตือน ฉันจะระวังให้มากขึ้น อีก 10 กิโลเมตรจะถึงยอดเขาแล้ว อีก 10 กิโลเมตรจะถึงยอดเขาแล้ว สู้ๆ ไปให้ถึงยอดกันเลย สู้ๆ ไปให้ถึงยอดกันเลย Sunrise paints the window gold. Got a story to be told. Oh, the open road is calling out our name. Yeah, we're chasing down the sun. เฮ้ย อเล็กซ์ ระวัง มีเศษหินบนถนน เฮ้ย อเล็กซ์ ระวัง มีเศษหินบนถนน อเล็กซ์ นายเป็นอะไรไหม ฉันจะจอดรถเดี๋ยวนี้ อเล็กซ์ นายเป็นอะไรไหม ฉันจะจอดรถเดี๋ยวนี้ เอ้ย เจ็บขามากเลย ฉันลุกไม่ขึ้น เอ้ย เจ็บขามากเลย ฉันลุกไม่ขึ้น ใจเย็นๆนะ อย่าเพิ่งขยับตัว ใจเย็นๆนะ อย่าเพิ่งขยับตัว รถล้มทับขาฉัน ขาซ้ายฉันรู้สึกเจ็บมาก รถล้มทับขาฉัน ขาซ้ายฉันรู้สึกเจ็บมาก แผลถลอกเยอะเลย แต่ดูเหมือนขาจะผิดรูปนะ แผลถลอกเยอะเลย แต่ดูเหมือนขาจะผิดรูปนะ ฉันจะโทรเรียกรถฉุกเฉินเบอร์1669ตอนนี้เลย ฉันจะโทรเรียกรถฉุกเฉินเบอร์1669ตอนนี้เลย 这么准吗？ 1669 สายด่วนฉุกเฉิน สวัสดีค่ะ 1669 สายด่วนฉุกเฉิน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ มีอุบัติเหตุรถบิ๊กไบค์ล้มที่ทางไปเสมิงครับ สวัสดีครับ มีอุบัติเหตุรถบิ๊กไบค์ล้มที่ทางไปเสมิงครับ จุดเกิดเหตุอยู่ที่ไหนคะ จุดเกิดเหตุอยู่ที่ไหนคะ อยู่เลยจุดชมวิวป่าเสมิงมาประมาณ 2 กิโลเมตรครับ อยู่เลยจุดชมวิวป่าเสมิงมาประมาณ 2 กิโลเมตรครับ ผู้บาดเจ็บมีอาการอย่างไรบ้างคะ ผู้บาดเจ็บมีอาการอย่างไรบ้างคะ เพื่อนผมเจ็บขาซ้ายมาก ลุกไม่ได้ น่าจะขาหักครับ เพื่อนผมเจ็บขาซ้ายมาก ลุกไม่ได้ น่าจะขาหักครับ มีสติอยู่ไหมคะ มีสติอยู่ไหมคะ มีสติครับ แต่ปวดแผลมาก มีสติครับ แต่ปวดแผลมาก กำลังส่งรถโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดไปนะคะ อย่าขยับตัวผู้ป่วยค่ะ กำลังส่งรถโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดไปนะคะ อย่าขยับตัวผู้ป่วยค่ะ ขอบคุณมากครับ รบกวนรีบมาหน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ รบกวนรีบมาหน่อยนะครับ คนไข้ชื่ออะไรคะ เจ็บตรงไหนบ้าง คนไข้ชื่ออะไรคะ เจ็บตรงไหนบ้าง เขาชื่ออเล็กซ์ครับ เจ็บที่ขาซ้ายมาก เขาชื่ออเล็กซ์ครับ เจ็บที่ขาซ้ายมาก เดี๋ยวพยาบาลจะเช็ดล้างแผลถลอกให้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพยาบาลจะเช็ดล้างแผลถลอกให้ก่อนนะคะ โอ้ย เบาๆหน่อยครับ เจ็บมาก โอ้ย เบาๆหน่อยครับ เจ็บมาก อดทนหน่อยนะคะ เดี๋ยวคุณหมอจะมาตรวจค่ะ อดทนหน่อยนะคะ เดี๋ยวคุณหมอจะมาตรวจค่ะ เพื่อนผมต้องเอ็กซเรย์ไหมครับ เพื่อนผมต้องเอ็กซเรย์ไหมครับ ต้องเอ็กซเรย์ค่ะ เพราะสงสัยว่ากระดูกหัก ต้องเอ็กซเรย์ค่ะ เพราะสงสัยว่ากระดูกหัก ผมต้องผ่าตัดไหมครับ
ผมต้องผ่าตัดไหมครับ ต้องรอผลจากคุณหมออีกทีนะคะ ต้องรอผลจากคุณหมออีกทีนะคะ ไม่ต้องกลัวนะเล็กซ์ฉันอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องกลัวนะเล็กซ์ฉันอยู่ตรงนี้ จากผลเอ็กซเรย์กระดูกขาซ้ายท่อนล่างหักนะครับ จากผลเอ็กซเรย์กระดูกขาซ้ายท่อนล่างหักนะครับ ต้องเข้าเฝือกหรือผ่าตัดครับหมอ ต้องเข้าเฝือกหรือผ่าตัดครับหมอ หมอแนะนำให้ผ่าตัดใส่เหล็กเพื่อดามกระดูกครับ หมอแนะนำให้ผ่าตัดใส่เหล็กเพื่อดามกระดูกครับ ต้องพักฟื้นที่โรงพยาบาลนานไหมครับ ต้องพักฟื้นที่โรงพยาบาลนานไหมครับ ต้องนอนพักที่โรงพยาบาลประมาณ 3-5 วันครับ ต้องนอนพักที่โรงพยาบาลประมาณ 3-5 วันครับ หลังจากนั้นเขาสามารถกลับไปพักที่โรงแรมได้ไหมครับ หลังจากนั้นเขาสามารถกลับไปพักที่โรงแรมได้ไหมครับ ได้ครับ แต่ต้องใช้ไม้ค้ำยันและห้ามลงน้ำหนักที่ขา ได้ครับ แต่ต้องใช้ไม้ค้ำยันและห้ามลงน้ำหนักที่ขา ตกลงครับหมอ ผมยอมผ่าตัดครับ ตกลงครับหมอ ผมยอมผ่าตัดครับ พยาบาลจะเตรียมเอกสารการผ่าตัดให้นะครับ พยาบาลจะเตรียมเอกสารการผ่าตัดให้นะครับ ผมจะช่วยเตรียมของใช้มาให้ที่โรงพยาบาลนะ ผมจะช่วยเตรียมของใช้มาให้ที่โรงพยาบาลนะ สวัสดีค่ะ ต้องการติดต่อเรื่องเคลมประกันใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ต้องการติดต่อเรื่องเคลมประกันใช่ไหมคะ ใช่ครับ เพื่อนผมมีประกันอุบัติเหตุครอบคลุมต่างประเทศครับ ใช่ครับ เพื่อนผมมีประกันอุบัติเหตุครอบคลุมต่างประเทศครับ ขอเอกสารกรมธรรม์และพาสปอร์ตของผู้ป่วยด้วยค่ะ ขอเอกสารกรมธรรม์และพาสปอร์ตของผู้ป่วยด้วยค่ะ นี่ครับ ผมเตรียมไฟล์สแกนไว้ในมือถือ นี่ครับ ผมเตรียมไฟล์สแกนไว้ในมือถือ ทางโรงพยาบาลจะประสานงานกับบริษัทประกันให้นะคะ ทางโรงพยาบาลจะประสานงานกับบริษัทประกันให้นะคะ ประกันครอบคลุมค่าผ่าตัดทั้งหมดไหมครับ ประกันครอบคลุมค่าผ่าตัดทั้งหมดไหมครับ ต้องรอการยืนยันวงเงินจากบริษัทประกันก่อนค่ะ ต้องรอการยืนยันวงเงินจากบริษัทประกันก่อนค่ะ ถ้าต้องจ่ายส่วนต่าง ผมมีบัตรเครดิตครับ ถ้าต้องจ่ายส่วนต่าง ผมมีบัตรเครดิตครับ ไม่ต้องกังวลค่ะ เราจะแจ้งผลให้ทราบโดยเร็วที่สุด ไม่ต้องกังวลค่ะ เราจะแจ้งผลให้ทราบโดยเร็วที่สุด ขอบคุณที่ช่วยดำเนินการให้นะครับ ขอบคุณที่ช่วยดำเนินการให้นะครับ เป็นยังไงบ้างอเล็กซ์ หลังผ่าตัดยังเจ็บอยู่ไหม เป็นยังไงบ้างอเล็กซ์ หลังผ่าตัดยังเจ็บอยู่ไหม ยังปวดนิดหน่อย แต่ดีขึ้นกว่าเมื่อวานมาก ยังปวดนิดหน่อย แต่ดีขึ้นกว่าเมื่อวานมาก ฉันซื้อผลไม้กับน้ำผลไม้มาฝากนะ ฉันซื้อผลไม้กับน้ำผลไม้มาฝากนะ ขอบใจมากนะมาร์คที่ช่วยดูแลฉันทุกอย่าง ขอบใจมากนะมาร์คที่ช่วยดูแลฉันทุกอย่าง ไม่เป็นไร เราเพื่อนกัน คราวหน้าเราต้องระวังกว่านี้ ไม่เป็นไร เราเพื่อนกัน คราวหน้าเราต้องระวังกว่านี้ ใช่ เข็ดเลย ต่อไปนี้ฉันจะขับรถช้าๆ ใช่ เข็ดเลย ต่อไปนี้ฉันจะขับรถช้าๆ พักผ่อนเยอะๆนะ จะได้หายเร็วๆ พักผ่อนเยอะๆนะ จะได้หายเร็วๆ ทริปหน้าเราขับไปไหนกันดีเพื่อน ทริปหน้าเราขับไปไหนกันดีเพื่อน
เดี๋ยวรอหายก่อนดีไหม เดี๋ยวรอหายก่อนดีไหม ขอบใจมากเกวียน แล้วเจอกัน ขอบใจมากเกวียน แล้วเจอกัน Ha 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 ha.